ลองนึกภาพความย้อนแย้งที่กำลังจะเล่าให้ฟังดูนะคะ คือสมมุติว่ามียักษ์ใหญ่ระดับประเทศบริษัทหนึ่งกำลังเจอแจ็คพอตมรสุมลูกใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลย ครับ แบบว่าพายุเข้าลูกใหญ่มาก ใช่ค่ะ คือโรงงานปิโตรเคมีระดับหมื่นล้านเนี่ยต้องประกาศหยุดเดินเครื่องชั่วคราว โดนพิษความตึงเครียดในตะวันออกกลางเล่นงาน จนต้นทุนวัตถุดิบพุ่งกระฉูด อืมหนักเลยครับตรงนี้ แถมเศรษฐกิจโลกก็ยังลูกผีลูกคนอีก คือถ้าเจอจูดแบบเนี้ยกำไรไตรมาสล่าสุดน่าจะออกมาพังพินาศ หรืออย่างน้อยก็ต้องขาดทุนยับเยินใช่ไหมคะ ก็น่าจะร่วงหนักแหละครับ ถ้ามองตามตรรกะปกติ แต่ผิดคาดค่ะ เพราะยักษ์ใหญ่อย่างปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCC เนี่ยเพิ่งประกาศกำไรสุทธิไตรมาส 2 กระโดดพุ่งขึ้นมาถึง 85%แต่ระดับ 11,534 ล้านบาทเลย โห ตัวเลขนี้คือเซอร์ไพรส์ตลาดมากนะครับ ใช่ไหมคะ แถมยังประกาศจ่ายปันผลระหว่างการอีก3 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นด้วย วันนี้เราในฐานะทีมงานเบื้องหลัง มดงานกัลยาณมิตร ก็เลยจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่นเลยค่ะ ว่าพวกเขากำลังเล่นแร่แปรธาตุอะไรอยู่เบื้องหลังวิกฤตครั้งนี้ คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่ท้าทายสามัญสำนึกมากๆครับ แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของการมาถอดรหัสชุดข้อมูลระดับองค์กรยักษ์ใหญ่ อ่ะฮะ น่าสนใจยังไงคะ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ คือในมุมมองของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI นะครับคลาสสิกเคสของการเจอเพชรในตมเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สถานการณ์ดูมืดมนที่สุดเสมอครับ แบบว่ามองหาโอกาสในวิกฤตสินะคะ ใช่ครับ การเอาตัวรอดจากวิกฤตได้ถือว่าเก่งแล้ว แต่การใช้จังหวะที่วัฏจักรธุรกิจตกลงไปสู่จุดต่ำสุด หรือที่เรียกกันว่า Cycle Bottom ในการรีดไขมันส่วนเกิน หรือพอร์ตโฟลิโอใหม่ อ่ะฮะ แล้วก็ดึงมูลค่าที่ซ่อนอยู่ออกมาต่างหาก คือสิ่งที่แยกยักษ์ที่กำลังจะหลับยาว ออกจากยักษ์ที่กำลังตื่นเพื่อสร้างคลื่นการเติบโตลูกใหม่ครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ มันเหมือนกับเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ที่กำลังฝ่าพายุใหญ่เลย แต่ลูกเรือไม่ได้แค่วิทน้ำออกจากเรือนะ แต่กำลังเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ให้เป็นระบบไฮบริดไปพร้อมๆกันตอนที่อยู่กลางทะเลเลยค่ะ โอ้โห เป็นภาพจำลองที่เห็นภาพชัดมากครับ แบบนั้นเลย งั้นเราต้องมาเจาะไส้ในของตัวเลขกำไรหมื่นกว่าล้านนี้ก็หน่อยค่ะ เพราะถ้ากางงบดูจริงๆ กำไรปกติหรือ adjusted profit ก็ยังสูงถึงราวๆ 1,833 ล้านบาทอยู่ดี ถือว่าแข็งแกร่งมากครับ ท่ามกลางแรงลมต้านขนาดนี้ นั่นสิคะ ในเมื่อโรงงานก็ต้องปิดวัตถุดิบก็แพงระยับจากสงคราม อะไรคือลมส่งท้ายที่พัดแรงพอจะดันกำไรให้กระโดดขึ้นมาต้อง 85% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าได้ค่ะ ลมส่งท้ายลูกแรกและลูกใหญ่ที่สุดเนี่ยมาจากสิ่งที่เรียกว่าส่วนต่างราคาเคมีพันหรือ chemical spread ครับ อ๋อ สเปรดมันกว้างขึ้นเหรอคะ ใช่ครับ ไตรมาสนี้มันเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมาก คือกลไกมันทำงานแบบนี้ครับพอตะวันออกกลางมีความตึงเครียด ห่วงโซ่อุปทานโลกก็ปั่นป่วน ซัพพลายของปิโตรเคมีในตลาดโลกก็เลยตึงตัวอย่างหนัก อ่ะฮะ ของขาดตลาดว่างั้นเถอะ ถูกต้องครับ สิ่งที่ตามมาคือสเปรดของผลิตภัณฑ์หลักอย่าง HDPE กระโดดพุ่งขึ้นถึง 62%แต่ระดับ$525ต่อตันเลยนะครับ ส่วน PP ก็พุ่งขึ้น 53%แต่$437ต่อตัน เดี๋ยวละคะ ขอเบรกตรงนี้เพื่อขยายความนิดนึง เผื่อใครที่ไม่ได้ตามหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีมาตลอด ตัวย่อ HDPE กับ PP มันคืออะไรนะคะ แล้วทำไมส่วนต่างราคาของมันถึงสำคัญขนาดนั้น ได้เลยครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ HDPE กับ PP ก็คือเม็ดพลาสติกพื้นฐานที่เป็นหัวใจของอุตสาหกรรมทั่วโลกครับ พลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ ใช่ครับ อย่าง HDPE จะเป็นพวกพลาสติกแข็งขุ่นๆ พวกขวดแชมพูหรือท่อน้ำ ส่วน PP จะมีความเหนียวทนความร้อนสูงกว่า อย่างพวกชิ้นส่วนรถยนต์หรือกล่องใส่อาหารไมโครเวฟนะครับ อ๋อ เห็นภาพค่ะ แล้วคำว่าสเปรดล่ะคะ ทีนี้คำว่า spread ก็คือส่วนต่างระหว่างราคาขายเม็ดพลาสติก หักลบกับต้นทุนวัตถุดิบครับ พอเกิดสงครามโรงงานหลายที่ในโลกผลิตส่งไม่ได้ ของในตลาดเลยขาดแคลนจัด ทำให้ฝั่งราคาขายมันพุ่งสูงขึ้นเร็วกว่าต้นทุนแบบนี้หรือเปล่าคะ เป๊ะเลยครับ แปลว่าถึง SCG จะผลิตของออกมาได้น้อยลง แต่กำไรต่อกิโลกรัมที่ขายได้เนี่ย
มันกว้างขึ้นมากจนชดเชยปริมาณที่หายไปได้แบบทบต้นเลยครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนขายของได้น้อยชิ้นลง แต่ฟันกำไรต่อชิ้นได้หนาขึ้นมากๆนี่เอง ใช่ครับ เป็นเรื่องของจังหวะตลาดที่เข้าทางพอดี แล้วนอกจากลมส่งท้ายเรื่องสเปรดปิโตรเคมีแล้ว เห็นว่ามียานลูกอีกบริษัทที่ทำผลงานได้ท็อปฟอร์มสุดๆในไตรมาสนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ลมส่งท้ายลูกที่ 2 มาจาก SCGP หรือธุรกิจแพคเกจิ้งครับ อ๋อ ตัวนี้ผลงานเป็นยังไงมั่งคะ ไตรมาสนี้กำไรของ SCGP พุ่งขึ้นแกร่งถึง 128% เลยนะครับ แต่ระดับ 2,300 ล้านบาท โห โตเป็น 100%เลย อะไรคือจุดเปลี่ยนคะเนี่ย พระเอกขี่ม้าขาวรอบนี้คือธุรกิจในอินโดนีเซียครับ หรือบริษัทฟาจาที่พลิกฟื้นกลับมาทำกำไรได้ หลังจากเผชิญความท้าทายมาหลายปี อินโดนีเซียเหรอคะ นึกว่าตลาดในประเทศซิอีก ใช่ครับ ตลาดต่างประเทศทำได้ดีมาก ซึ่งหมัดเด็ดที่วงในพูดถึงกันเยอะมากคือ การเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาคุมกระบวนการผลิตครับ เดี๋ยวนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นคำเท่ๆไว้ทำการตลาดหรือเปล่าคะ เอา AI มาคุมโรงงานกระดาษเนี่ยนะ มันเข้าไปช่วยพลิกเกมจนกำไรโตเป็น 100% ได้ยังไงคะ ขอภาพชัดๆหน่อย ไม่ใช่แค่คำที่เท่แน่นอนครับ กลไกของมันล้ำลึกมาก คือต้องอธิบายว่าโรงงานผลิตกระดาษบรรจุภัณฑ์เนี่ยต้องใช้กระดาษรีไซเคิลมาต้มและอบแห้ง ฮะ ขั้นตอนปกตินะคะ ครับ ซึ่งขั้นตอนนี้พลานพลังงานมหาศาลมาก ปกติคนคุมเตาเผาจะต้องกะเกณฑ์อุณหภูมิเอาเอง แต่ฟาจาใช้ Deep Learning เชื่อมกับเซ็นเซอร์ทั่วโรงงานเลยครับ โห ติดเซ็นเซอร์เพื่อเก็บ Data ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เพื่อให้ AI คำนวณความชื้นของกระดาษรีไซเคิลที่เข้ามาแบบวินาทีต่อวินาที แล้วปรับลดหรือเพิ่มอุณหภูมิหม้อต้ม ให้พอดีเป๊ะๆแบบทศนิยม 2 ตำแหน่งเลย ล้ำมากแบบไม่ต้องใช้ความรู้สึกคนกะเอาแล้ว ใช่ครับ ผลคือมันประหยัดค่าก๊าซค่าไฟลงไปได้มหาศาล แถมยังคำนวณสัดส่วนการผสมเยื่อกระดาษให้คุมทุนที่สุดแบบเรียลไทม์ด้วย โอ้โห แปลว่าต้นทุนหายไปเยอะมากเลยสิคะเนี่ย ครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บ ในจังหวะที่เศรษฐกิจอินโดนีเซียเริ่มฟื้นตัว ต้นทุนที่ถูกรีดจนบางเฉียบ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกำไรเนื้อๆทันทีครับ นี่คือการใช้ AI หาเงินของจริงเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เอามาเขียนบทความหรือว่ารูปเล่นแล้ว แต่ทีนี้เพื่อให้การเจาะลึกของเราแฟร์และสมดุลที่สุดกำไร10,000 กว่าล้านเนี่ยมันคือฉากหน้า ครับ แล้วฉากหลังล่ะครับ ใช่ค่ะ ฉากหลังที่เป็นแผลเวอะหวะจากการโดนพายุกระหน่ำล่ะคะปัจจัยกดดันมันหนักหนาแค่ไหน เพราะเท่าที่เห็นในข่าวมีถึงขั้นต้องปิดโรงงานกันเลย คือรอยแผลใหญ่ที่สุดมาจากช่องแคบฮอร์มุสครับ วัตถุดิบปิโตรเคมีอย่างเนฟธาซึ่งกลั่นมาจากน้ำมันดิบกว่า 70% ต้องขนส่งผ่านเส้นทางนี้ เส้นทางที่กำลังมีประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อยู่พอดีเลย ใช่ครับ เมื่อความตึงเครียดปะทุ ค่าระวังเรือและราคาเนฟธาก็พุ่งทะยาน จนต้นทุนการผลิตมันทะลุเพดาน แล้วองค์กรจัดการยังไงคะ ปล่อยให้ต้นทุนกินกำไรไปเรื่อยๆหรอ ถึงจุดที่ฝ่ายบริหารต้องตัดสินใจอย่างเจ็บปวดครับ คือประกาศหยุดเดินเครื่องโรงงาน ROC หรือโอเลฟินส์ระยองชั่วคราว หยุดเดินเครื่องเลย โห แล้วค่าใช้จ่ายล่ะคะ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มีค่าใช้จ่ายคงที่หรือ Fixed Cost ที่ต้องแบกรับราวๆ550 ล้านบาทต่อไตรมาสเลยทีเดียว 550 ล้านบาทต่อไตรมาสที่ต้องจ่ายทิ้งเปล่าๆตอนปิดเครื่อง ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ ยังมีหนักกว่านั้นอีกครับ ยังมีอีกเหรอคะ โรงงานปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์แห่งใหม่ที่เวียดนาม หรือโครงการ LSP ก็ต้องจำใจชัดดาวน์ชั่วคราวเหมือนกันครับ โอ้โห โปรเจกต์ยักษ์เลยนะคะนั่น เดี๋ยวนะคะ ขอตั้งข้อสังเกตตรงนี้เลย ในเมื่อเจอแผลใหญ่ขนาดที่ต้องปิดโรงงาน แบกต้นทุนคงที่เดือนละหลายร้อยล้านทำไมภาพรวมของกลุ่มถึงยังกำไรอยู่ได้คะ มันดูขัดแย้งกันใช่ไหมล่ะครับ คือมันไม่ make sense เลยค่ะ ถ้าโรงงานหลักหยุดผลิต แล้วเอาของที่ไหนไปขายจนได้กำไรหมื่นกว่าล้านคะเนี่ย นี่แหละครับ คือความเก๋าเกมของการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอ เมื่อรู้ว่าวัตถุดิบแพง ผลิตไปก็ไม่คุ้ม เขาทำยังไงคะ สิ่งที่องค์กรทำคือการจัดสรรทรัพยากรหรือ resource allocation ครับ คือโยกทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ไปป้อนให้กับสายการผลิตสินค้ามูลค่าเพิ่มสูงที่เรียกว่า HVA แทนครับ สินค้า HVA ที่ว่านี่ต่างจากพลาสติกทั่วไปยังไงคะ ต่างกันที่นวัตกรรมและราคาเลยครับ แทนที่จะผลิตเม็ดพลาสติกเกรดทั่วไปที่กำไรบางเฉียบ เขาโยกไปผลิตเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษ อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ว่าเป็นเกรดพิเศษ เช่น พลาสติกที่ใช้ทำท่อทนแรงดันสูง ชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์การแพทย์ครับ
อ๋อพวกนี้คือต้องใช้สเปคเฉพาะกำไรก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะถูกต้องครับสินค้าพวกนี้ลูกค้าต่อราคาได้มากและมีสเปรดสูงกว่าพลาสติกทั่วไปถึง100ถึง$150ต่อตันเลยครับโอ้โหส่วนต่างเยอะมากดังนั้นการโฟกัสไปที่ HVA ทำให้บริษัทอยู่รอดและทำกำไรได้ดีแม้ปริมาณการผลิตโดยรวมจะลดลงไปเยอะก็ตามครับยองเฉือนเหลือชิ้นที่ไขมันเยอะทิ้งแล้วเก็บเนื้อแดงล้วนๆไว้ทำกำไรพอเห็นภาพเลยค่ะแต่ทีนี้การปิดโรงงาน LSP ที่เวียดนามเนี่ยมันเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเปล่าคะเป็นมุมมองที่น่าสนใจครับคือถ้าสงครามยืดเยื้อต้นทุน NAFTA ไม่ยอมลงเรือยักษ์ลำนี้จะแก้ปัญหาระยะยาวยังไงไม่ให้จมล่ะคะเป็นคำถามที่ตรงจุดมากครับเพราะองค์กรระดับนี้ไม่มารอให้ฟ้าฝนเป็นใจแน่นอนพวกเขากำลังเดินหมากตาใหญ่ในการปรับโครงสร้างขนาดใหญ่หรือ strategic moves ครับขยับตัวยังไงบ้างคะรอบนี้ข่าวใหญ่ที่สุดเมื่อเร็วๆนี้คือการปลดล็อกมูลค่าหรือ unlock value ด้วยการเทขายหุ้นบริษัท CAP ในประเทศอินโดนีเซียออกไป 14.86% ครับโอ้โหขายหุ้นออกไปเลยฟันเงินสดกลับมาได้เท่าไหร่คะเนี่ยฟันกระแสเงินสดกลับมาได้ถึง 24,900 ล้านบาทครับข่าวนี้สั่นสะเทือนวงการมากนะคะขายหุ้นรับเงินสดกลับมาเกือบ 25,000 ล้านถ้าให้เปรียบเทียบมันทำให้เรานึกถึงการจัดบ้านสไตล์มาริเอตคอนโดเลยค่ะทิ้งของที่ไม่สปาร์กจอยใช่ไหมครับใช่ค่ะคือของชิ้นไหนที่มันใหญ่เถอะทะกินพื้นที่และไม่ได้ตอบโจทย์ความคล่องตัวในอนาคตแล้วก็ตัดใจขายทิ้งเพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่ว่างเปรียบเทียบได้ดีมากครับซึ่งพื้นที่ว่างในที่นี้ก็คือกระแสเงินสดนั่นเองทีนี้อยากรู้เลยค่ะว่าเขาเอาเงินสดก้อนมหึมานี้ไปทำอะไรต่อคงไม่ได้เอาไปฝากแบงก์กินดอกเบี้ยเฉยๆใช่ไหมคะไม่แน่นอนครับในทางบัญชีเนี่ยการได้เงินสดก้อนนี้มาคือการ deleveraging หรือลดภาระหนี้สินทำให้งบดุลขององค์กรเบาและแข็งแกร่งขึ้นทันทีฐานะการเงินก็ดูดีขึ้นแต่นัยยะแฝงที่สำคัญกว่านั้นคือการเตรียมกระสุนเพื่อไปแก้ปัญหาที่โรงงาน LSP ในเวียดนามที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละครับเอาไปแก้ยังไงคะในเมื่อตอนนี้มันปิดอยู่เป้าหมายหลักคือการนำเงินไปลงทุนเพิ่มเพื่อปรับโครงสร้างโรงงานให้สามารถรับวัตถุดิบที่เรียกว่าก๊าซอีเทนได้มากขึ้นครับขอจอดป้ายตรงนี้นิดนึงค่ะทำไมต้องเป็นก๊าซอีเทนด้วยคะมันดีกว่านัฟทาตัวเดิมที่เป็นต้นเหตุของปัญหายังไงอธิบายกลไกแบบนี้ครับนัฟทาเป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบราคาของมันจะผูกติดกับน้ำมันโลกและปัญหาในตะวันออกกลางก็เลยผันผวนตามข่าวสงครามตลอดเวลาใช่ครับแต่ก๊าซอีเทนเป็นผลพลอยได้จากการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติซึ่งแหล่งใหญ่ๆมักจะมาจากฝั่งอเมริกาคนละซีกโลกกันเลยครับการที่โรงงานสามารถใช้ก๊าซอีเทนเป็นวัตถุดิบได้ด้วยมันเหมือนเรามีรถยนต์ระบบไฮบริดครับถ้าน้ำมันฝั่งตะวันออกกลางแพงเราก็สวิตช์ไปใช้ก๊าซจากฝั่งอเมริกาแทนการกระจายความเสี่ยงแบบนี้จะทำให้ต้นทุนถูกลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็อุดรอยรั่วเรื่องความผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์ได้ในระยะยาวด้วยเป็นการปรับโครงสร้างเพื่อแก้เกมตั้งแต่ต้นน้ำเลยถูกต้องครับเป็น move ที่มองขาดมากๆแล้วได้ข่าวว่าในประเทศเองก็มีการรื้อโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ไม่แพ้กันใช่ไหมคะเห็นว่ามีการยุบรวมบริษัทลูกสายวัสดุก่อสร้างด้วยใช่ครับมีการประกาศควบรวม3บริษัทย่อยเข้าด้วยกันกลายเป็นบริษัทเดียวในชื่อ SCG Cement ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างรวมกันเพื่ออะไรคะแบบนี้คนไม่ล้นหรอคะการทำแบบนี้คือเพื่อลดความซ้ำซ้อนรีดไขมันส่วนเกินและทำให้การบริหารงานคล่องตัวขึ้นครับเพื่อเตรียมรับอานิสงส์จากการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณแผ่นดินของภาครัฐในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะครับแสดงว่าจัดทัพรอเม็ดเงินรัฐบาลเข้าสู่ระบบโครงการก่อสร้างเลยนะคะเนี่ยเตรียมรับคลื่นลูกใหญ่เลยละครับแต่เราสงสัยเรื่องเทรนด์โลกด้วยค่ะได้ยินว่าเขาผลักดันเรื่องปูนคาร์บอนต่ำหรือโลคาร์บอนซีเมนต์หนักมากตรงนี้มันช่วยสร้างกำไรจริงๆหรือแค่ทำแคมเปญ CSR รักโลกสวยๆค่ะไม่ใช่แค่ CSR แน่นอนครับแต่มันคือไฟล์บังคับของการทำธุรกิจยุคใหม่หรือที่เรียกกันว่า License to Operate เลยครับไฟล์บังคับยังไงคะช่วยขยายความหน่อยคือในอนาคตอันใกล้กฎกติกาการค้าโลกอย่างมาตรการ CBAM ของยุโรปจะบีบให้โครงการเมกะโปรเจกต์ต้องใช้วัสดุก่อสร้างที่ลดการปล่อยคาร์บอนเท่านั้นครับ
แปลว่าถ้าคุณไม่มีปูนคาร์บอนต่ำก็เข้าประมูลไม่ได้เลยเหรอคะ ใช่ครับ คุณจะหมดสิทธิ์เข้าประมูลงานใหญ่ๆเลย ดังนั้นใครที่ปรับโครงสร้างมาทางนี้ได้ก่อน ก็คือการสร้างคูเมืองป้องกันคู่แข่ง ล็อกเป้า Market Share ในอนาคตไว้เลย ถูกต้องครับ เป็นการเตรียมครองตลาดล่วงแน่เลยนั่นเอง ทีนี้เราเจาะลึกภาพพื้นฐานกันมาจนทะลุแล้วนะคะ ทั้งการปรับพอร์ตหมื่นล้าน การแก้เกมเปลี่ยนวัตถุดิบไปจนถึงปูนรักโลก เราอยากสวมหมวกนักวิเคราะห์เชิงเทคนิค แล้วชวนมากางกราฟดูรอยเท้าของเงินกันบ้างค่ะ ได้เลยครับ ฝั่งเทคนิคอลก็มีอะไรสนุกๆให้ดูเยอะ ตอนนี้โครงสร้างราคาปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากค่ะ คือราคามันสามารถกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน หรือ EMA 200 ได้แล้ว โอ้ทะลุขึ้นมาได้แล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ สำหรับสายเทคนิค การที่หุ้น Big Cap กลับมายืนเหนือเส้นนี้ได้ มันมักจะแปลว่าการปรับฐานระยะยาวได้จบลงแล้ว และกำลังฟอร์มตัวเพื่อเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้น เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ชัดเจนมากนะครับ ในฝั่งของปัจจัยพื้นฐานล่ะคะ ตัวเลข valuation มันสนับสนุนสัญญาณกราฟนี้ไหมคะ สนับสนุนกันอย่างชัดเจนครับ ตัวเลขเชิงประจักษ์ที่สะดุดตาที่สุดสำหรับสาย VI ตอนนี้คือ สัดส่วน PBV หรือ Price to Book Value ครับ ตัวเลขนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้ ปัจจุบันกดลงมาต่ำกว่า 1 เท่าแล้วครับ อยู่ที่ระดับประมาณ 0.88 เท่า 0.88 เท่า ความหมายก็คือราคาหุ้นบนกระดานตอนนี้ ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์ทางบัญชีสุทธิที่องค์กรมีอยู่ถึง 12% เลยสิคะ แม่นยำครับ ซึ่งในโลกการลงทุนนี่คือเขตสะสมที่มี Margin of Safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงมากครับ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาตสวมบททนายปีศาจโต้ยางนิดนึง ยินดีครับเชิญเลย คือในวงการหุ้นมันมีคำว่า value trap หรือกับดักหุ้นถูกอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นหลุมพรางที่น่ากลัวมาก การที่ของมันลดราคา 12% ต่ำกว่า book value มันอาจจะแปลว่าตลาดมองไม่เห็นอนาคตของการเติบโตแล้วทรัพย์สินที่มีอาจจะเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆ ก็ได้ทำไมเราถึงมั่นใจว่า 0.88 เท่าของ SCC เป็น margin of safety ไม่ใช่ value trap ที่ซื้อแล้วติดดอยาวๆล่ะคะ โอ้โห เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมและต้องระวังจริงๆครับ ใช่ไหมล่ะคะ หลายคนพลาดเพราะของถูกมาเยอะแล้ว คือสิ่งที่แยก Margin of Safety ออกจาก Value Trap ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ Catalyst และความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดครับ ถ้าเป็น value trap องค์กรจะนั่งเฉยๆ กอดสินทรัพย์เก่าๆ รอวันตายครับ แต่ที่เราร่ายยาวมาทั้งหมด ทั้งการขายหุ้นเคปพลัสเอาเงินสด 20,000 กว่าล้านมาลงทุนในก๊าซอีเทน มีการขยับตัวแรงมาก การใช้ AI คุมโรงงานกระดาษ การโยกไปผลิตสินค้า HVA ที่มาจินสูง สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า องค์กรกำลังดิ้นรนและวิวัฒนาการอย่างรุนแรง เพื่อปลดล็อกมูลค่าตัวเองครับ คือไม่ได้ยอมจำนนต่อโชคชะตาว่างั้นเถอะ ใช่ครับ ประกอบกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอยู่ในจุดที่เรียกว่า bottom ของไซเคิลแล้ว ดาวไซด์หรือความเสี่ยงขาลงจึงเริ่มจำกัดมากๆครับ เคลียร์เลยค่ะ ไม่ใช่ของถูกที่กำลังจะพัง แต่เป็นของดีที่กำลังจัดโครงสร้างใหม่ สรุปได้เห็นภาพมากครับ งั้นเรามากางตัวแรกกรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์สรุปให้เห็นภาพชัดๆกันเลยดีกว่าค่ะ จากที่รวบรวมข้อมูลมาสำหรับคนที่กำลังวางแผนอยู่ กรอบแนวรับสำคัญหรือ support zone จะอยู่แถว195-200 บาท ครับ ตรงนี้ถือเป็นโซนสะสมที่มีลุ้นเลย ซึ่งตรงนี้ถือเป็นฐานที่แน่นมากค่ะ แต่ถ้ามีปัจจัยกระแทกจากตลาดโลก แนวรับถัดไปจะอยู่ที่188 บาทค่ะ เป็นแผนสำรองเผื่อตลาดผันผวนนะครับ ใช่ค่ะ ในขณะที่กรอบแนวต้านหรือ resistance zone ด่านแรกจะอยู่ที่220-225 บาทค่ะ และถ้าผ่านไปได้ล่ะครับ ถ้าเครื่องยนต์ไฮบริดทำงานเต็มสูบ แนวต้านถัดไปจะเปิดกว้างไปที่240 บาทเลยค่ะ แล้วถ้ามองยาวๆไปที่ราคาเป้าหมายพื้นฐานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง จากการประเมินปัจจัยพื้นฐานโดยรวมนะครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยหรือ consensus target price ในตลาดตอนนี้ ให้กรอบคาดการไว้กว้างๆตั้งแต่260ไปจนถึง294 บาทเลยครับ อัพไซด์เปิดกว้างพอสมควรเลยนะคะเนี่ย ครับสะท้อนให้เห็นว่าถ้าวัตจักรเคมีภัณฑ์กลับมาฟื้นตัวเต็มสูบบวกกับการเบิกจ่ายงบรัฐบาลในครึ่งปีหลัง การรื้อโครงสร้างลดต้นทุนทั้งหมดที่ทำมา จะกลายเป็นสปริงบอร์ดชั้นดีที่ดันกำไรให้พุ่งทะยานได้อีกไกลครับ เราได้เจาะลึกชุดข้อมูลการขยับตัวครบทุกมิติแล้วนะคะ ครบถ้วนมากครับวันนี้ได้เห็นทั้งรอยแผลและวิธีรักษา ทั้งการแก้เกมระยะสั้นเรื่องสเปรด การใช้ AI คุมต้นทุน ไป
ไปจนถึงกลยุทธ์เปลี่ยนผ่านวัตถุดิบและปูนคาร์บอนต่ำระยะยาวพวกเราทีมงานเบื้องหลังมดงานกัลยาณมิตรก็หวังว่าข้อมูลจากการถอดรหัสในครั้งนี้จะเป็นอาวุธทางความคิดให้ทุกคนนำไปประเมินความเสี่ยงและต่อยอดกันได้อย่างคมคายนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ติดตามอยู่ครับ และก่อนจะจากกันไปต้องขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา ใช่ค่ะทุกการสนับสนุนคือแรงผลักดันและน้ำหล่อเลี้ยงสำคัญที่ทำให้ทีมงานของเรามีพลังไปลุยค้นคว้ารวบรวมข้อมูลลึกๆและถอดรหัสออกมาให้ฟังกันแบบนี้ใครที่ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงเห็นด้วยกับกราฟหรือกังวลเรื่องสงครามพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะเห็นได้เลยนะครับพวกเราตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนจะแยกย้ายกันไปผมอยากทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราเจาะลึกกันมาครับน่าสนใจค่ะเป็นประเด็นแนวไหนคะคือลองมองลึกลงไปในวิกฤตการณ์ปิดโรงงานที่เวียดนามและระยองเพราะต้นทุนแนฟทาผ้าพุ่งสูงสิครับที่ต้องแบกรับต้นทุนคงที่กันหลายร้อยล้านท้ายที่สุดแล้ววิกฤตภูมิรัฐศาสตร์และความผันผวนพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่อุปสรรคที่เข้ามาทำลายกำไรเพียงอย่างเดียวแล้วมันเป็นอะไรได้อีกคะแต่มันกำลังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือแคตาลิสต์ชั้นดีที่บังคับให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมียุคเก่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้อง transform ตัวเองบีบให้ออกจากคอมฟอร์ตโซนถูกต้องครับไปสู่โครงสร้างพลังงานทางเลือกอย่างก๊าซอีเทนการใช้ AI ขั้นสูงและนวัตกรรมสีเขียวอย่างเร่งด่วนที่สุดเหมือนถ้าไม่เจอวิกฤตก็อาจจะไม่ยอมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ใช่เลยครับตกลงแล้วพายุลูกนี้คือวิกฤตแห่งการทำลายล้างหรือเป็นแค่บททดสอบที่บังคับให้บริษัทยักษ์ใหญ่ต้องวิวัฒนาการตัวเองไปสู่ขั้นต่อไปกันแน่ลองนำไปคบคิดต่อกันดูนะครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน